มาละเด้ออ้ายแค้นบอกข่าวเรื่องราวข่าวกระชับฉับไวทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทยทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไปทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแค้นอยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อติดตามสถานการณ์เรื่องของฝนกันหน่อยครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนพายุดีเพรสชันจากทะเลจีนตอนล่างจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามในวันนี้แหละครับไปจนถึงวันที่16สิงหาคมส่งผลให้ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเพิ่มขึ้นก็เลยออกมาเตือนให้ประชาชนได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนายวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านพูดถึงสภาพอากาศทั่วทุกภาคของประเทศไทยว่าขณะนี้ลักษณะฝนในประเทศไทยส่วนใหญ่ลดลงยกเว้นภาคใต้ที่ยังคงมีฝนตกอยู่และก็ในช่วงวันที่ 15-16 สิงหาคมพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนตอนล่างก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเมียนมาแม้ว่าจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าก็จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือครับมีฝนตกเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกต้องระวังลมมรสุมและคลื่นลมทะเลที่มีกำลังแรงขึ้นก็เลยขอให้นักท่องเที่ยวและชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วยนะครับตลอดจนติดตามข่าวสารทางราชการรวมถึงประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ตลอด24ชั่วโมงครับใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ราบลุ่มเชิงเขาหรือว่าที่อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำต่างๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่างไรก็ตามแต่ทางรัฐบาลเองโดยกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้พ้นจากเรื่องของภัยจากน้ำหรือว่าอุทกภัยครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ